สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะแขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้เป็นเยาวชนวัย20 ปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็กำลังเรียนอยู่ด้วยเป็นนิสิตชั้นปีที่3ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะน้องเรียนอยู่ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงแต่ชีวิตในห้องเรียนก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งก็สุดแท้แต่หลักสูตรแล้วก็ครูบาอาจารย์จะสอนนะคะแต่สิ่งที่เขาจะมาถอดรหัสวิธีคิดทัศนคติแล้วก็ความสำเร็จของเขาในวันนี้เป็นเรื่องตำรานอกห้องเรียนค่ะซึ่งก็เป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงๆของน้องนะคะด้วยการที่หารายได้ด้วยตัวเองหางานพิเศษด้วยการเป็นคนส่งนมค่ะนมที่ว่าก็เป็นนมเกษตรของมหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่นั่นเองค่ะความเป็นมาเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วเยาวชนคนเก่งคนนี้ได้อะไรจากสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็จะมาแบ่งปันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็น้องๆเยาวชนที่ดูอยู่บ้างนะคะวันนี้ขอต้อนรับน้องบุ๊กวสุพลรัชตะเสถียรพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องบุ๊กนี่คือไปมหาวิทยาลัยมาบันทึกเทปเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวค่ะน้องบุ๊กค่ะที่บ้านมีพี่น้องกี่คนที่บ้านมีพี่น้อง3 คนครับผมก็บุ๊กเนี่ยเป็นคนที่เล็กสุดเลยเป็นน้องคนสุดท้องมีพี่ชายอีก2 คนครับค่ะโอ้3 หนุ่มเลยครับผม3 คนเลยครับ3 หนุ่มเลยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรคะถ้าคุณพ่อเนี่ยทำธุรกิจค้าขายพวกสายเบรกรถยนต์นะครับสายเบรกสายคัดรถยนต์ครับส่วนคุณแม่ทำธนาคาร SME Bank ครับผมฝ่ายบริหารการเงินครับผมค่ะคุณแม่เป็นผู้บริหารอยู่ในธนาคารคุณพ่อก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเลี้ยงลูกชายวัยหนุ่ม3 คนพี่ๆตอนนี้เรียนจบกันหมดหรือยังพี่คนโตเรียนจบแล้วครับส่วนคนกลางเนี่ยอีก1 ปีครับกำลังจะจบก็คือขึ้นปี4ครับผมเรียนที่ไหนเรียนที่ม.เกษตรเหมือนกันครับผมค่ะแล้วพี่คนโตล่ะครับก็ที่ม.เกษตรเหมือนกันครับผมจบเกษตรกันหมดเลยครับผมแล้วพี่คนโตทำงานที่ไหนก็พี่คนโตทำอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะครับผมค่ะคือดูแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าครอบครัวเป็นครอบครัวที่มั่นคงนะคะแล้วก็มีอาชีพมีงานมีธุรกิจดีๆทำพี่น้อง3 คนชายหนุ่มในบ้านเราเนี่ยมีใครที่ทำงานหารายได้พิเศษเลยตั้งแต่เด็กเล็กๆสมัยเรียนมั้งก็3 คนไม่เคยมีเลยครับผมยังไม่เคยมีครับผมก็มีผมเนี่ยที่เพิ่งมาเริ่มนะครับผมที่เพิ่งมาเริ่มตอนช่วงมหาลัยแต่ตอนเด็กๆก็เคยขายแบบเคสมือถือเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็จริงเหรอคะก็แบบขายไม่ได้ขายเป็นร่ำเป็นสันเป็นทางการซื้อมาขายไปฝากขายบ้างอะไรต่างๆขายเพื่อนขายอะไรไปค่ะแปลว่ามีหัวการค้าชอบขายของไม่ถึงขั้นนั้นไม่เชิงครับผมนิดเดียวครับนิดเดียวแบบประมาณว่าพอขาดทุนแล้วก็พักเอาไว้ก่อนขอเรียนก่อนพอมันเจอเรื่องเรียนเจอหลายเรื่องเนี่ยคือเราก็ถอยกลับมาเรียนใช่ครับพอขึ้นมามหาลัยแล้วมันก็ไปต่อแล้วแล้วที่เรียนอยู่เนี่ยนะคะภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่คณะประมงที่เกษตรเนี่ยเรียนยากไหมคะก็ถือว่าค่อนข้างยากเลยครับคือคณะนี้ก็คือชื่อทำไมถึงเลือกคณะนี้ก็ตั้งแต่ตอนผมเด็กๆนะครับตั้งแต่ป.1 ป.2 เนี่ยคือผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาคือเลี้ยงปลาหมอสีเลยครับผมก็คือประมาณว่าผ่านหน้าร้านปลาเนี่ยผ่านหน้าร้านขายปลาผมจะต้องหันกลับไปมองก็คือหันมองแค่ประมาณมองแค่3-4-5 วินาทีแต่ผมก็แบบมีความรู้สึกว่าฝังใจใช่ครับฝังใจที่แบบเราอยากจะซื้อตู้ปลามาตั้งที่บ้านอยากจะเลี้ยงแต่ว่าคือด้วยเด็กประถมนะครับไม่มีเงินจะไปซื้อแล้วก็ไม่มีความสามารถจะไปเอากลับมาได้ผมก็แบบฝังใจว่าเราอยากเลี้ยงปลาใช่ครับแล้วก็มันก็ไอความฝันเนี่ยมันก็หายไปช่วงประมาณม.1 ม.2 ม.3 ม.4 เพราะว่าเราก็เจออะไรนะแนวความคิดที่หลากหลายขึ้นใช่ไหมครับพอช่วงม.6 พอม.6 เนี่ยมันช่วงนั้นจะสอบเอนทรานซ์จะสอบแอดมิชชั่นแล้วผมก็ไปสอบหลายที่เลยใช่ไหมครับก็ติดบ้างไม่ติดบ้างผมก็ลองคิดว่ามันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างชีวิตแล้วเราควรจะเลือกสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักแล้วก็จะอยู่กับมันไปนานๆครับอยู่มันไปตลอดชีวิตผมก็ไม่ตามเพื่อนไม่ตามใครเลยเพราะว่าในโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่ผมเรียนนะครับก็มีแต่เด็กที่อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครทำเกี่ยวกับ
ไม่มีใครทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมหรือประมงเลย ค่ะ ก็มีผมกับเพื่อนอีก2 ถึง 3 คนนะครับที่เลือกคณะประมงครับเพราะว่าใน3 คนเนี้ยก็คือมีใจที่อยากจะเลี้ยงปลาคือมีใจรัก เป็นแรง คบ บันดาลใจ ช่ครับ ตั้งแต่เล็ก ใช่ ๆ แล้วก็ ครับ เลยเลือกเรียนคณะประมง ใช่ ถือว่ามา ครับ ถูกทางไหมเธอคือ ถูก ค้น ทาง พบหรือยัง เลยครับ ว่าตอนนี้ขึ้นปี 3 แล้วเนี่ย ครับก็ผมเรียนไปมหาลัยทุกวันไปเรียนทุกวันเนี่ยคือมีความสุขนะครับที่ได้เข้าไปนั่งเรียนในห้องที่มีปลาเยอะๆมีอะไรเยอะๆครับ เกี่ยวกับสัตว์น้ำเยอะๆครับ ค่ะ นี่คือข้อดีของการ ครับ เลือกตามสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของ ใช่ ตัวเองไม่ ครับ เลือกตามเพื่อนนะคะ ก็เป็น ครับ หนึ่งในตัวอย่างสำหรับน้องๆที่อยากจะเลือกเรียนในระดับมหาวิทยาลัยแบบไหนนะคะ วิธีคิดแบบน้องบุ๊กเนี่ยทำให้มีความสุขในการเรียน ครับผม เห็นบอกว่าเคยต้องไปเพิ่มเติมภาษาอังกฤษ ครั ถึ บ งต่างประเทศเลย ใช่ครับ อืม ก็คือผมอะตอนเด็กๆ ผมไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเลย คือตั้งแต่ปอนุบาลป .1 ป .2 ป .3 ไม่ ว่า ช มา อบเหรอคะ คือไม่ชอบด้วยกลัวด้วยครับกลัวด้วยไม่ชอบ แล้วก็ รู้สึกทำได้ไม่ดี ใช่รู้ทำได้ไม่ดีมันก็เลยฝังใจ เออ คือฝังใจเป็นวิชาเดียวที่ฝังใจนะครับวิชาอื่นเนี่ยคณิตวิทย์อังกฤษผมเอาตัวรอดได้แต่ภาษาอังกฤษเวลาสอบเนี่ยมีอยู่2 อย่างก็คือ ค่ะ มีตกกับมีได้ครึ่งหนึ่งครับไม่เคยได้คะแนนดีกับเพื่อนเลยครับ ยิ่งพอทำได้ไม่ดีก็ยิ่งไม่ชอบ ครับ ก็ห่างไกลไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ใช่ รู้สึกว่าตัวเองต้องไปเติมเต็ม ครับ แล้วก็เห็นว่าขอตังค์คุณแม่เนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยที่ประเทศนิวซีแลนด์ ครับ ใช่ไหมคะ ครับ ไปนานไหมคะ ก็ตอนนั้นไป 3 เดือนครับผม ค่ะ ครับ นั่น ไป คือก่อน 3 เข้า ดื มหาวิทยาลัยหรือว่า ก็คือเข้ามาแล้วปีหนึ่งครับ อืม พอเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยผมคือพอเราเข้ามาเราเห็นเพื่อนคนนั้นเก่งพูดภาษาอังกฤษได้ เออ เห็นรุ่นพี่คนนี้พูดภาษาอังกฤษเห็นอาจารย์แบบพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากเลยคือ ผมก็คิ ไม่ ว่า ได้ละเราต้อง ใช่ กระตุ้นตัวเอง ครับ อ่า ผมก็อยากจะพูดภาษาอังกฤษบ้างครับ ค่ะ ตอนแรกเริ่มแรกเลยผมก็ลองเปิดนั่งอ่านเองก่อนที่จะไปเรียนที่นิวซีแลนด์ครับก็ลองนั่งอ่าน มันก็แบบมันพัฒนาได้แต่ว่ามันพัฒนาได้ทีละนิดช้า ใช่ครับผมก็แล้วก็ไปเจอในคอลัมน์หนึงเขาบอกว่าถ้าไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมหรืออะไรหลายๆอย่างมันจะหล่อหลอมให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เอง มันต้องพูดทั้งวัน ใช่ครับ ก็เลยตัดสินใจไปที่นิวซีแล ก็ น เลย ด์ ตัดสินใจไปที่โรงเรียนไดนาสปีกที่นิวซีแลนด์ครับ ค่ะ 3 เดือน ครับ3 เดือนก็ ค่ะ ที่ผมเลือกตอนนั้นเนี่ยเลือกไปโรงเรียนที่ไม่มีคนไทยอยู่เลย ค่ะ ครับผ ค่ะ มก็ไป บั คนเดียว คั ดุ่มๆ ตัวเอง ไปเลย ว่า ใช่ ฉัน ครับ ต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งวัน เริ่มแรกเนี่ยผม ไคน พูดได้ ทย ไม่กี่คำคือพูดได้ประโยคสั้นๆเองครับ 3 เดือนนี่ได้ผลไหม ได้ผลครับคือกลับมาผมมาเปิดหนังสือที่ผมเคยทบทวนก่อนที่จะไป คือเปิดหนังสือคือผมอ่านได้เข้าใจหมดทั้งเล่ม แล้วก็วางหนังสือนั้นเอาไว้เลยคือไม่แตะแล้ว โอ้ ครับ โห มันได้ คื ผลอย่างนี้นี่เอ ใช่ ง ครับก็คือไม่คือพอเรากลับมาจากนิวซีแลนด์เนี่ยเหมือนความรู้ภาษาอังกฤษเรามันข้ามกรอบที่แบบทำให้พูดได้ไปแล้วครับคือข้ามกรอบเราสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้เลยครับ เป็น 3 เดือนที่คุ้มค่ามาก ใช่ ๆ แล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษแบบก้าวกระโดด ใช่ครับ แต่สิ่งที่น้องบุ๊กไปได้เห็นแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาอีกส่วนหนึ่งจากที่นิวซีแลนด์ก็คือการใช้ชีวิตของวัยรุ่นที่นั่นใช่ไหม ใช่ คะ ครับ เขาเป็นยังไง ก็คือวัยรุ่นที่นั่นนะครับ ตอนที่ผมไปอยู่เนี่ยก็อยู่กัน 5 คนมีวัยรุ่นทั้งหมด 5 คน ก็มีผมมาจากเมืองไทย แล้วก็มีเพื่อนคนหนึงมาจากแอฟริกา อีกคนหนึงมาจากรัสเซีย แล้วก็อีกคนหนึงมาจากซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ปารากวัยครับ โอ้เจ๋งมาก ก็ เลยอะมีเพื่อนหลากหลาย ใช่ครับ มาก 5 ประเทศ ลย เนี่ยคือไม่มีใครพูดภาษาของประเทศตัวเองเลย ค่ะ ก็คือทุกคนต้องพูด ทุ ภาก ษาอัง คน กฤษ มาพัฒนาภาษาอังก ใช่ ฤษ ครับคือทุกคนก็ตั้งใจมาเรียนภาษาอังกฤษเหมือนกันมาอยู่บ้านเดียวกัน ค่ะ คือผมก็พูดติดๆขัดๆแล้วก็ดันไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขามาจากแอฟริกา ค่ะ ใช่ไหมครับแอฟริกาทีนี้เหมือนเขาก็หางานพิเศษท อืม ำใช่ไหมครับเขาหางานพิเศษทำก็คือไปทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต ค่ะ ในช่วงกลางคืนก็คือไปจัดของใส่ในเชลฟ์ตามเชลฟ์ต่าง ค่ะ ๆใช่ผมเห็นเขาทุกวันเปลี่ยนพอตกกลางคืนกินข้าวเย็นเสร็จเขาจะเปลี่ยนเสื้อเป็นพนักงานแล้วก็เดินไปนะครับเดินไป ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ใช่ครับเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปจัดของเข้าเชลฟ์อะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยครับ แล้ว ผม คน ก็ อื่นๆล่ะมีไหม คนอื่นๆก็ มีงาน ยั อื่นๆไหม ครับถ้าคนอื่นก็อาจจะออกไปออกกำลังกายหรืออะไร แต่ของผมก็ขึ้นไปนั่งทบทวนภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค ค่ะ รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเพื่อนคนนี้ ใช่ เป็น ครับ แรงบันดาลใจ ว่า ใช่ครับ เขาก็เป็นวัยรุ่นเหมือนเราอ่ะ ครับ ก็เป็นนักศึกษาเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ ครับ แต่ว่าเขาไปหางานพิเศษ ซึ่ง ครับ เรายังไม่เคยอยู่ในหัวเลยตั้งแต่ก่อน ใช่ครับ จะไป ผมไม่ ใช่ เค ไหม ย คะ คิดไม่เคยคิดเลยครับ ค่ะ แล้วพอกลับมาจากนิวซีแลนด์ปุ๊บชีวิตน้องบุ๊กเปลี่ยนไปค่ะ จากการที่ไปเห็นเพื่อนทำมาหากินทำงานพิเศษตอนอยู่ที่นู่นเพียงระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวนี้กันต่อค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะดิฉันยังคงอยู่กับเยาวชนคนเก่งน้องบุ๊กวสุพลรัชตะเสถียรพงศ์เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคุณพ่อเป็นนักธุรกิจคุณแม่ก็เป็นผู้บริหารธนาคารแต่ว่าคือจริงๆไม่เดือดร้อนเลยนะแต่ว่าลูกเนี่ยขยันทำมาหากินค่ะแล้วก็ไปเห็นไปได้ประสบการณ์ไปเห็นตัวอย่างจากวัยรุ่นที่ต่างประเทศก็เลยคิดเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเราก็น่าจะหาเงินได้กลับมาถึงมีงานเกษตรแฟร์เกิดอะไรขึ้นงานเกษตรแฟร์ช่วงนั้นเนี่ยก็คือผมก็นั่งคิดกับเพื่อนในกลุ่มแล้วว่าเอ้ยงานเกษตรแฟร์มันคือมันเป็นโอกาสของเราใช่เป็นโอกาสที่นิสิตตลาดนัดขนาดใหญ่มากถ้าเป็นคนนอกเนี่ยคือจะเสียเงินมาเช่าบูธแล้วเสียแพงด้วยครับหลายหมื่นด้วยครับถ้านิสิตฟรีทุกอย่างผมก็คิดว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดตอนแรกกะจะไปเอาอุปกรณ์เลี้ยงปลามาขายแต่ลองดูว่ามันต้องใช้ต้นทุนก็สูงแล้วเราก็แบบยังไงนะไม่มีความพร้อมด้านนั้นนะครับก็คืออาจจะต้องเอารถไปขนไปใช่ครับผมก็ลองนึกถึงตอนเด็กๆคุณยายของผมเนี่ยเคยสั่งนมเกษตรก็คือมีคุณลุงมาส่งนมมาหน้าบ้านให้เหมือนกันครับก็คือผมก็กินนมเกษตรทุกวันตอนเด็กๆอนุบาลนะครับผมพอผมนึกได้ใช่ไหมครับผมก็ลองตอนนี้ผมมาเป็นนิสิตม.เกษตรเองโรงนมของเราก็ทำอยู่ที่เกษตรบางเขนเองทำไมเราไม่เอานมเกษตรมาขายพี่น้องเราก็โตขึ้นมาด้วยนมเกษตรใช่ครับผมค่ะก็เลยมาเป็นคนขายนมเกษตรนมเกษตรนี่ทำไมคะมันมีคุณสมบัติมันแตกต่างจากนมอื่นๆยังไงฮะครับก็คือนมเกษตรนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือทางอาจารย์เนี่ยบอกว่านมเนี่ยเขาจะไม่ผสมแป้งก็คือจะใช้นมโคเนี่ย100%แล้วก็แท้100%เลยแล้วก็จะรสชาติจะเข้มข้นกว่าอาจจะเป็นเข้มข้นกว่านมอย่างอื่นนะครับผมอย่างที่ผมก่อนที่ผมจะมาขายผมก็ลองกินดูนะครับทั้งหลายยี่ห้อนะครับผมลองกินหมดเลยปรากฏว่านมเกษตรเนี่ยเข้มข้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันอร่อยกว่ามันอร่อยมากๆเลยครับนี่นักขายมาแล้วยืนยันนักขายมาแล้วก่อนที่ผมจะซื้อมาขายนะผมลองกินทุกรสเลยต้องให้มันอร่อยก่อนนะผมซื้อมา10 ถุงกิน10 ถุงเลยครับตอนนี้คือเขาเป็นนมปรุงแต่งพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็มีรสต่างๆรสกาแฟแล้วก็อันนี้เป็นนมจืดอันนี้นมจืดมีรสอะไรคะสตรอเบอรี่นี่เหรอคะครับผมร้านนี้เป็นช็อกโกแลตโอ้โหก็แล้วแต่คนชอบก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยผลิตขึ้นมานานแล้วแล้วก็จำหน่ายแล้วก่อนหน้านี้เขาขายยังไงก่อนหน้านี้คือเมื่อดั้งเดิมอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยแรกตั้งโรงนมก็คือเป็นงานวิจัยของนิสิตที่ภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรครับก็คือนิสิตวิจัยเกี่ยวกับนมแล้วก็นิสิตเนี่ยเป็นคนปั่นจักรยานเป็นคนส่งนมเองเลยนะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วครับนิสิตเป็นคนปั่นจักรยานส่งนมตามบ้านเลยเพราะว่านิสิตเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็เลยต้องหารายได้ระหว่างเรียนใช่แต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคือสังคมเปลี่ยนไปนิสิตจบออกไปแล้วใช่ไหมครับก็หายไปไม่มีใครมาทำต่อไม่มีนิสิตมาส่งนมเลยครับในช่วง30 ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นคนนอกมาส่งอาจจะเป็นคุณลุงคุณป้าคล้ายๆสาวยาคูนะครับค่ะก็คือมารับไปขายมารับที่โรงนมในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ไปขายเองแบบนี้คือเขาก็จะเป็นราคาแบบขายส่งให้ก็จะได้กำไรส่วนต่างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเมื่อก่อนมีนิสิตเป็นคนขายแล้วหายไป 20-30 ปีเท่ากับว่าน้องบุ๊กมารื้อฟื้นอาชีพนี้ในมหาวิทยาลัยแล้วพอคิดได้แล้วเกษตรแฟร์ครั้งนั้นคือเอาล่ะขายนมดีกว่าแล้วเริ่มต้นยังไงก็เริ่มต้นเลยครับผมก็วันแรกเลยผมก็เอาตะกร้ารถเข็นที่บ้านมาแล้วก็ถังน้ำแข็งที่บ้านมาคือใช้อุปกรณ์ที่เราไม่ต้องไปหาซื้อครับก็คืออุปกรณ์ในบ้านเราง่ายๆนี่แหละครับไปหาในโรงรถนี่แหละมีอะไรบ้างแปะสติกเกอร์เอากระดาษ A4 มานั่งวาดนั่งเขียนระบายสีเองแปะครับทำคนเดียวหรือทำกับเพื่อนวันแรกทำกับเพื่อนครับ2 คนแต่พอแบบยังไงครับพอเขียนไปวันแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้ใส่ชุดนิสิตนะครับผมใส่ชุดนิสิตแต่ว่าไม่ได้ผูกไทยก็คือไม่ได้ผูกไทยเลยไปขายก็คนก็ดูไม่ออกใช่คนดูไม่ออกแล้วนมขายได้อยู่ประมาณ10 กว่าถุงเองครับแล้วเอาไปขายกี่ถุง100 ถุงครับวันนั้นคือเหลือวันนั้นคือผมวันนั้นผมอันนี้มากแล้ววันนั้นคือผมท้อมากคือแบบโทรไปหาเพื่อนเลยว่าจิตตกเลยใช่ว่าเราจะเปลี่ยนไปขายน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลมแทนเพราะว่าคือคนเดินใช่อาจจะคนเขาอาจจะหิวน้ำก็ได้มั้งหรือว่าอาจจะคือเราอาจจะไม่ต้องเก็บนมไว้ในสต็อกนะครับทีนี้ผมก็คือคุยกับเพื่อนใช่ไหมครับว่ามันน่าจะหาทางออกได้ผมก็ลองนึกอีกครั้งนมเราซื้อมาแล้วจะเอาไปไหนกินเอง100 ถุงมันก็คือกินไม่ทันแน่นอนใช่ไหมครับผมก็ลองเอาว่าอีกครั้งหนึ่งลองใส่ชุดนิสิตเลยครับแต่งตัวเอาเนคไทมาผูกเอาแขนเสื้อลงครับแต่งตัวให้เรียบร้อยใช่ครับถูกระเบียบเลยเดินขายนมครับ
ปรากฏว่าขายหมดภายในไม่ถึงชั่วโมงครับขายหมดเกลี้ยงเลยนั่นคือวันนั้นน่ะเหรอ ใช่ วันที่จิตตกอะเหรอแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เลย ใช่ครับเอาในไทยมาสวม ใช่ครับในไทยผูกเนี่ย เครื่อง อย่าง แบบ นี้เลย เรียบร้อย ครับ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงแล้วแถมต้องรีบวิ่งไปซื้อใหม่ด้วยครับขนาดนั้นเลยครับต้องรีบวิ่งไปซื้อไปเซ็นเขาไว้ก่อนครับซื้อคือเอานมออกมาก่อน แต่ว่าเงินยังไม่มีจ่ายครับเพราะตอนนั้นเงินคือยังขายไม่ได้ยังเงินยังมาซื้อนมไม่ทันก็คือเซ็นที่โรงนมของเขาเอาไว้ก่อนครับเอานมออกมาขายก่อนปรากฏว่าก็ขายหมดครับก็มันเพิ่มมาจาก150ถุงต่อวัน200ถุงต่อวัน300ถุงต่อวันแล้วที่มากสุดเนี่ยก็คือ500ถุงต่อวันแต่ก็ครับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครับผมสุดยอดเลยความรู้สึกตอนที่ประสบความสำเร็จในการขายครั้งแรกในชีวิตในงานเกษตรแฟร์มันให้อะไรกับน้องบุ๊กครับก็คือความมั่นใจมาละความมั่นใจแล้วก็ความพยายามความอดทนครับคือถ้าเกิดตั้งแต่วันแรกที่ผมขายนมไม่ออกแล้วผมกลับบ้านนอนแล้วไม่เอาแล้วไปขายน้ำเปล่าก็คงไม่มีวันนี้ครับก็คงไม่ได้ทำต่อแล้วแต่คือผมฮึดสู้แล้วก็อดทนคือในใจคิดว่าผมต้องทำให้ได้ต้องขายให้ได้ครับแล้วก็วิธีการเนี่ยมันตามมาเองครับถุงหนึ่งนี่เขาขายกี่บาทครับถ้าเกิดถุงหนึ่งผมขาย10 บาทครับ10 บาทใช่แล้วเราได้ส่วนต่างสักเท่าไหร่ที่บอกได้เล่าให้ฟังได้ก็คือส่วนต่างเนี่ยผมได้3.50 ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นนิสิตเนี่ยคือส่วนต่างเราจะได้เยอะหน่อยมากกว่าคนนอกไปรับมาขายค่ะแล้วก็คือโอ้โหแปลว่างานเกษตรแฟร์ครั้งนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จมากอะไรที่ยากที่สุดเวลาไปขายของก็ผมคิดว่าเป็นความกล้ามากกว่าเราไปจักรยานปั่นไปเดินเลยครับผมเดินเข็นเลย เดินเล่ขายเลยครับคือในมหาลัยเนี่ยก็มีคนตั้งแต่เด็กแล้วก็วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่เลยคือในมหาลัยเนี่ยก็มีโอ้สาวๆเดินกันเต็มเลยครับโอ้แล้วไม่เขินสาวๆเหรอน้องบุ๊กแรกก็เขินเดินเข็นนมขายงั้นสาวๆแซวไหมก็ไม่อาจจะมีบ้างครับมีมองบ้างครับมองแล้วก็ยิ้มครับแล้วเรารู้สึกยังไงยิ้มกับรู้สึกเท่ก็เดินขายนมก็แบบเขาโฆษณานมไปด้วยเลยครับเขาก็ช่วยกันซื้อครับแล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดบูธในนั้นก็ช่วยกันซื้อแล้วก็เขาก็ชมแล้วก็ชอบนะครับที่นิสิตมาขายดีจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็บางคนเนี่ยก็ให้น้ำแข็งมาฟรีเลยอย่างบางร้านเปิดร้านโอเลี้ยงเนี่ยครับเขาเห็นผมไม่มีน้ำแข็งใช่ไหมเขาก็น้องบุ๊กเอาน้ำแข็งพี่ไปเลยไม่ต้องซื้อนะหรือบางทีขายของอยู่ป้าบางคนเอาข้าวมาให้ครับเอาข้าวมากล่องนึงบอกหนูเอาไปกินเขาเห็นความขยันขันแข็งของเราความตั้งใจในการที่จะขายของขายนมเกษตรของเราผู้ใหญ่ก็เอ็นดูใช่ไหมคะเรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมตอนที่ไปขายของที่เกษตรแฟร์ทราบครับผมคุณพ่อคุณแม่ว่าไงก็คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นชมครับแล้วก็วันถัดมาเนี่ยคุณแม่กับคุณป้าก็มาที่มหาลัยแต่ก็มาดูผมขายแต่ว่าคือแอบดูใช่แอบดูไปสังเกตการว่าน้องบุ๊กขายของครั้งแรกในชีวิตใช่เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยคืออย่างที่บอกคือ3คนไม่มีใครเคยค้าขายเลยแล้วผมเป็นคนแรกที่เพิ่งเริ่มเลยครับนับ0นับ1เลยที่บ้านก็น่าจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรครับผมก็เดินขายตามปกติครับผมก็เชื่อว่าแม่กับป้าเนี่ยก็น่าจะภูมิใจแล้วก็มั่นใจครับค่ะน่ารักมากๆพอหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะได้ความมั่นใจแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจแล้วกับสิ่งที่เราทำคนรอบข้างและคนในครอบครัวก็ภูมิใจด้วยทีนี้เริ่มที่จะพัฒนาการขายหรือกลยุทธ์การตลาดของตัวเองยังไงครับบุ๊คครับพอหลังจากจบงานเกษตรแฟร์ใช่ไหมครับผมก็หยุดไปสักประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ลองคิดดูว่าผมก็ลองวิเคราะห์ดูในพื้นที่ละแวกหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยคือเป็นบ้านเดี่ยวครับเป็นบ้านคือเป็นพื้นที่จัดสรรเก่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เปิดครับรถวิ่งเข้าออกได้ตามสบายผมก็เลยนึกเลยจะส่งนมตามบ้านบ้างทีนี้ก็เริ่มเลยครับเอากระดาษ A4 มานั่งเขียนใบปลิวเองครับก็เขียนนมเกษตรมีรสอะไรบ้างครับราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่จะจำหน่ายโดยนายวสุพลนิสิตคณะประมงภาควิชาพอเลี้ยงสัตว์น้ำก็ว่าไปครับแล้วก็ให้เบอร์เขาด้วยใช่ครับแล้วก็ให้เบอร์แล้วก็เขียนว่าส่งฟรีถึงบ้านครับใช่พอผมวาดเสร็จเนี่ยคือไอ้ตัวผมมันไม่เก่งคอมพิวเตอร์ครับคือทำคอมพิวเตอร์ Photoshop ไม่เป็นเลยครับก็เลยให้เพื่อนที่จุฬาเขาช่วยทำครับเพื่อนก็ทำมาให้คืนนึงเสร็จคืนเดียวเสร็จปุ๊บผมก็เอาไปซีล็อกที่มีใบปลิวอยู่ในมือแล้วทีนี้เอาไปแจกตามบ้านก่อนครับก็คือเดินแจกเลยครับเดินแจกเลยคือวันแรกที่ไปเดินแจกเนี่ยผมก็ไม่มีประสบการณ์ครับไปเดินแจกตอนกลางคืนแล้วเดินแจกตอนกลางคืนเลยหมาเห่าลั่นซอยเลยครับคือหมาเห่าลั่นซอยแบบผมก็เดินแจกไปซอยเดียวผมหยุดเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเจ้าของบ้านเขาจะนึกว่าเราเป็นโจรแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรนะแบบเดี๋ยวจะมีปัญหาผมก็เลยหยุดแล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาเดินแจกตอนเช้าครับช่วง6 โมงจนถึงตั้งแต่ช่วงฟ้ามืดนะครับจนถึง
ประมาณ7 โมง 8 โมงครับแดดออกพอมันร้อนสัก8 โมงครึ่งเนี่ยผมก็หยุดแล้วครับ ค่ะ ก็เดินแจกตามบ้านเสียบตามหมู่บ้านตามรั้วเลยครับ ค่ะ แต่ละรั้วนะครับ ค่ะ ครับ ครอบครัวแรกหรือว่าลูกค้ารายแรกที่สั่งในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนรู้จักกันก่อนไหมหรือว่าคนไม่เคยรู้จัก เลยครับผม ไม่รู้จักแปลว่า ใช่ ประสบ ครับ ความสำเร็จจากไอ้แผ่นพับใบปลิวที่เราไปสอดที่รั้วเนี่ย ใช่ ค่ะ ครับ แล้ว คื ก็ ไป ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำกันมา ก็ เลย ณวันนี้ก็ยังไปส่งนมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งครับผม น่ารัก ใช่ มาก ครับ เลย ก็คือไอตอนผมไปแจกเนี่ยผมก็นั่งรอโทรศัพท์เลยนะครับว่าจะมีใครโทรมาบ้างครับ เหมือนเราเพิ่งเริ่มทำแล้วมันแบบมันตื่นเต้นใช่ผมก็นั่งรอโทรศัพท์เลยว่าคือ ใคร 5 จะ นา โท ที ร ใช่ สั่ง ครับ เป็นคนแรก ลูกค้าคนแรกโทรมาผมดีใจมากๆครับรีบวิ่งมารับโทรศัพท์ ค่ะ แล้วก็บอกอธิบายเขาเลยครับ ค่ะ ณวันนี้เขาก็ยังสั่งนมผมอยู่ครับ ค่ะ ตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยมีกี่หลังที่เป็นลูกค้าประจำที่เราต้องไปส่งนม ครับก็มีประมาณ13 ถึง 14 หลังครับผม ค่ะ ใช้เวลา ครับ ตอนไหนไปส่ง ก็คือจะใช้ผมเนี่ยจะตื่นประมาณตี 5:30ครับ ค่ะ ตี 5:30ก็ตื่นมาจะเอานมใส่ถุงมาใส่ถุงจนถึงประมาณส่งนมถึงประมาณ7 โมงครับผม นั่นหมายความว่าเรารับนม ใช่ มาจากโรงนมที่ ใช่ มหาวิทยาลัยเนี่ยมาไว้ข้ามคืน ใช่ข้ามคืนครับ แล้วก็ที่บ้านนี่คือคุณพ่อคุณแม่บ้านแล้วไม่ต้องมาแช่อะไรตู้เย็นแล้วมีแต่ อ๋ น้ อ อง ครั เก บ ษตรน้องบุ๊กยึดหมด ครับก็คือ เป็นสต็อก ครับก็คือตู้เย็นผมจะมีตู้เย็นตู้หนึ่งเลยก็คือ ต่างหากเลย คุณแม่เนี่ยให้มาเลยตู้หนึ่งครับ อืม ก็ตอนแรกก็เป็นตู้แช่ผักแช่ปลาอะไร ค่ะ ใช่ไหมครับผมก็เช็ด เอาล้าง เอาน้ำ ยึดหมด ใช่ครับแล้วก็เอานมเกษตรเข้าไปใส่ ค่ะ ใช่ พอข้ามคืนเช้ามาก็ไปส่งตามบ้านลูกค้า ครับ ใช่ไหม ก็ไป คะ ส่งตามบ้านลูกค้าครับ 14 หลังคาเรือนเฉ ครั พาะ บ ในหมู่ ผม บ้าน ครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปเรียนหนังสือตามปกติ ตอนช่วงแรกนะครับ อืม ก็ไปเรียนตามปกติครับ อืม แต่พอช่วงหลังมา ทำยังไง ผมลองดูว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีตลาดนัดอยู่ ค่ะ ก็คือตลาดสดที่แบบเขาขายหมูขายปลาเป็นเขียงหมู ค่ะค่ะ ครั ค่ะ บก็คือตลาดแบบตลาดสดเลยครับตลาด ค่ะ ท้องถิ่นเลย อืม ตอนแรกเนี่ยผมไม่กล้าไปขาย กล้ากลัว ใช่กล้ากลัวๆก็คือ ๆเล็งไว้ก่อน ใช่ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจจะไปแล้วครับ ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปผ่ากลางตลาดไปแล้วแต่ไม่กล้าจอด ขี่เลยไปครับ ขี่เลยไปจอดอีกซอยหนึ่งไปนั่งไปยืนอยู่คนเดียวครับ ยืนคนเดียวในซอย ยืนทำใจก่อน ยืนทำใจก่อนว่า นมเราซื้อมาแล้วนะ อืม ใช่เราต้องเอาขายยังไงก็ต้องขาย แล้วเรา ไม่ ประสบ งั้น ความ เหลื สำ อ เร็จนะเกษตรแฟร์ ใช่ ก็ ครับ ขายดีในหมู่บ้านก็ขายได้ทำไมตลาดนัดจะขายไม่ได้ ใช่ครับ ตั้งหลักอยู่แป๊บนึง ครับตั้งหลักอยู่แป๊บนึงกลับวนกลับมาใหม่ครับมา ค่ะ จอดปุ๊บทำไง ก็เดินขายครับเดินขายวันแรกก็กล้ากลัวๆก็คือ ผมไม่ได้เอา ใส่ ใส่ ชุด นิ นิ สิ สิ ต ต เหมือนกันครับ แต่ก็อย่างที่ว่าครับเราไปวันแรกก็ยังแปลกหูแปลกตายังไม่มีคนรู้ ค จั น ก ยังไม่รู้จัก ใช่ครับ แล้วก็ผมก็ไปเดินขายก็ปรากฏว่าวันแรกก็ เวลาเดินขายเราก็ต้องบอกไปด้วย ใช่ ว่ามัน ครับ คืออะไร ครับ น้อง ผม น้องบุ๊กพูดยังไงเวลาไป ก็ ในตลาด เวลาไปในตลาดก็บอกว่า พูดว่าไง รับนมเกษตรไหมครับนมเกษตรมีรสจืดรสหวานรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ครับรสส้มลิ้นจี่มะนาวสับปะรดครับ ค่ะ นมสดจากมอเกษตรครับผม แล้วก็ ถุงละ แล้วก็ 10 บาท แล้วก็ ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ แบบ ครับคื นี้ อเราต้องยิ้มครับพอ ค่ะ เรายิ้มเนี่ยแล้วเรามองไป contact eye ครับทีนี้ โอ้ พอเขาเห็น กลยุทธ์ พอเขาเห็นเราใช่ไหมครับ คือด้วยความที่เราเป็นนิสิต ใช่ ครับเขาก็อยากจะซื้อเรานะครับ ดู ใช่ ค่ะ โดยถ้ามองกลับกันถ้าผมเป็นคนเดินตลาดเนี่ยอันนี้ที่ผมคิดถ้าผมเป็นคนเดินตลาดมาจับจ่ายใช้สอยผมเห็นน้องนักเรียนหรือนิสิตมา อ่า ขายของเนี่ยผมก็อยากซื้อค ก็ รับ เอ็นดู ใช่ ก็อยากช่วยอะไรอย่างงี้ ครับผม ใช่ไหมคะ ใช่ สรุป ครับ ว่าวันแรกที่ตลาดนัดก็ประสบความสำเร็จ ก็ขายหมดครับแต่ เอา ว่า ไปขายกี่ถุง วันแรกเอาไปแค่50 ถุงครับ ค่ะ ผมครับ ลอง ก็ เชิง ขายหม ดูก่อน ใช่ ค่ะ รับ ปรากฏขายหมด ทีนี้ ขายหมด ก็เลยมี ครับ แหล่งที่ขายนมอีกที่หนึ่งก็คือตลาดนัด ใช่ แถ ครับ ว ก็คือตลดสด บ้า แล้ น ครับผม สุดยอดมาก ๆ เลย ครับ น้องบุ๊กพอจะบอกได้ไหมคะ ตอนเนี้ยรายได้จากงานพิเศษของเราในการรับนมมาขายเนี่ยเดือนหนึ่งนี่พอบอกตัวเลขกลมๆนั่นไหม ก็เดือนหนึ่งก็ถ้ารวมแล้วให้ส่งตามบ้านด้วย แล้วก็ขายที่ตลาดด้วย ก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างสำหรับเยาวชนคนเก่งที่สามารถหารายได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่า ครอบครัวจะไม่ได้ร้องขอก็ตามนะคะ แต่เป็นความรักดีใฝ่ดีแล้วก็ใฝ่เรียนรู้ค่ะ แต่ว่าอุปสรรคเขาก็มี แต่ว่าเขากล้าที่จะเดินเข้าไป แล้วก็เรียนรู้พัฒนากลยุทธ์ในการขายของตัวเองแบบวันต่อวัน แล้วก็มีวิธีคิดที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็มีรายได้ที่จริง ๆ แล้วก็คือสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลยด้วยซ้ำนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาหาแรงบันดาลใจช่วงสุดท้ายสำหรับเยาวชนที่ชมอยู่ค่ะ สนุกมากแต่ว่า
ว่าเวลาใกล้หมดเต็มที ครับผม น้องบุ๊กคิดว่าบทเรียนนอกตำราที่น้องบุ๊กเรียนรู้มาตลอดระยะเวลาที่ขายนมเป็นรายได้พิเศษเนี่ยมันให้อะไรกับชีวิต และอยากจะแบ่งปันวิธีคิดหรือว่าอยากจะให้แรงบันดาลใจกับเยาวชนที่ดูอยู่ยังไงคะ ครับก็คือผมคิดว่าคือทุกคนเนี่ยมีโอกาสครับคือมีโอกาสที่จะทำสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับคือไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเรียนในมหาลัยแล้วเย็นก็กลับบ้านคือเรายังมีเวลาหลายชั่วโมงในการสร้างรายได้หรือว่าพัฒนาตัวเองครับผมเน้นว่าพัฒนาตัวเองเลยครับครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมตื่นสายคนสุดท้ายในบ้านเลยพอผมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่งนมตื่นตี 5:30 คือมันทำให้ผมเนี่ยเห็นโลกกว้างขึ้นครับ ค่ะ อย่างผมไปส่งนมหรือขายนมที่ตลาด ผมเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้เจอสิ่งแปลกหูแปลกตาคือเราได้เรียนรู้ในโลกใบใหม่ แล้วก็เราได้พัฒนาตัวเองครับให้มีคุณค่าต่อตนเองและสังคมนะครับ ค่ะแล้วก็บทเรียนนอกตำราในเรื่องการขาย ครับ ในเรื่องรายรับรายจ่าย การทำบัญชี ครับ การบริหารจัดการ เพราะว่าเรื่องนมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ใช่ ในการ ครับ ในการจัดเก็บแล้วก็ส่งให้ถึงมือ ครับ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ได้เรียนอยู่ในห้อง ใช่ เรียนเลย ครับผมไม่เคยเจอไม่เคยเรียนมาก่อนเลยครับ ก็อาศัยหลักแบบนะครับครูพักรักจำหรือมวยวัดนะครับ ก็คือ ค่ะ เขียนเองเลยครับ ค่ะ ทำเองลงมือทำเอง ค่ะ แล้วเราเหมือนค่อยๆจับจุดได้ครับค่อยๆเอาตรงนั้นมาต่อกันตรงนี้มาต่อกัน อันไหนดีก็ทำแล้ว ใช่ พัฒนา ครับ อันไหนไม่ดีก็แก้ไขเปลี่ยนแปล ใช่ ง ครับผม ตั้งแต่เริ่มเกษตรแฟร์มาจนกระทั่งถึงวันนี้นี่ถือว่าระยะเวลาในการส่งนมของเรานี่นานหรือยังคะ ก็ตอนนี้ย่างเข้าเดือนที่6แล้วครับ ย่างเข้า ผม เดือนที่ ครับผม 6 จริง ๆ แล้วเวลาสั้นมากนะคะ ครับ กับ ผม การพัฒนาอย่างรวดเร็ว ใช่ แล้วก็เริ่มมีรายได้แบบเห็นได้ชัดแบบนี้นะ ครั คะ บผม ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายค่ะ เชิญชวนน้องๆอ่ะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้อง ใช่ครับ ส่ง ก็ น คื ม อ เหมือน ใช่ บุ๊ก ครับก็เชิญชวนเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าคือคนที่จบมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังมองหางานเนี่ยคือเราไม่จำเป็นว่าจะต้องมาขายนมอย่างผม คือทุกคนเนี่ยมองจุดที่ใกล้ๆตัวว่าตัวเองทำอะไรได้หรือชอบอะไรนะครับ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังอดทนครับอดทนครับลงมือทำอย่างจริงจังอดทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมุ่งมั่นครับผมครับผมเชื่อว่า 3 สิ่งเนี้ยคือถ้าทุกคนมีเนี่ยไม่ว่าจะการเรียนหรือธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตเนี่ยผมประสบความสำเร็จทางนั้นครับ แน่นอนเลย แน่น ค่ะ อนครับผม ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะน้อง ครับ บุ๊ก ผม ที่มาแบ่งปันเรื่องราวและวิธีคิดดีๆนะคะพี่หนิง ครับ เชื่อว่าครอบครัวน้องบุ๊กจะภูมิใจในตัวน้องบุ๊กมากๆเลยนะคะ ครับผม แล้วก็คนที่ฟังเรื่องราวของน้องบุ๊กก็สามารถที่จะเอาไปบอกต่อเอาไปเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำสิ่งดีๆกัน เพื่อให้เยาวชนของเรานั้นมีคุณภาพนะคะแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ฝึกวิธีการในการเป็นผู้ประกอบการทำอาชีพที่สุจริตทำธุรกิจที่มีประโยชน์นะคะขอบคุณน้องบุ๊กมากๆค่ะ รับสวัสดีครับ วันนี้น้องบุ๊กและดิฉันลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเติมพลังดีๆกันในคืนนี้ และพรุ่งนี้เช้าลองดูนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้างให้ดีกว่าเดิม หรือว่าทำสิ่งที่สนุกๆและท้าทายกันค่ะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีครับ